เสร็จแล้วมันไม่เอาใช้ยางแบบนี้เลยใช่ไหมคะ ใช่ใช่ยางแบบนี้มันจะมองไม่ค่อยเห็น หนูขี้อย่างเดียวเลยเดี๋ยวมาทำ ยางแล้วก็เด็กอันเนี้ย ใช่ใช่ เพราะมันดีกว่าอัน เล็ ที่ ก เอาเนี่ยเดี๋ยวนี่เหมือนยาง ๆยังให้ผมน้ำมนต์ ไม่เดี๋ยวซื้อให้ก็ได้ยางแบบนี้เหรอที่ตลาดนัด ไม่ซื้อมาให้ด้วยอ่ะ ธรรมดาก็ได้นะ ไม่ซื้อมาด้วยขนาดเนี้ย ไม่ทันที่บ้านเราซื้อมาเอง นี่ซื้อที่ไหนเนี่ย